สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตการใช้งานในโหมดออกซิโลสโคปของเครื่องนี้นะครับผมโดยการเชื่อมต่อในโหมดนี้นะครับให้ทำการเชื่อมต่อดังภาพที่เห็นนี้ได้เลยนะครับผมจะเป็นใช้การเชื่อมต่อแบบ2สายนะครับผมจะเป็นสายสีเทาก็คือสายโพลบตัวนี้แล้วก็จะเป็นสายสีดำที่เป็นสายส่งสัญญาณออกมานะครับผมในการเชื่อมต่อเราจะทำการนำสายโพลมานะครับผมแล้วก็ดึงตัวนี้นะฮะให้ตัวจับสัญญาณออกมานะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อกับสายสีแดงนะครับผมตัวนี้หลังจากนั้นสายสีดำของสายโพลก็คือสายกราวนะครับผมก็ทำเช่นกันนะครับสายสีดำของสายส่งสัญญาณก็จะเป็นสายกราวให้มาจับกันเหมือนกันนะครับต่อแล้วจะมีลักษณะประมาณนี้ครับหลังจากนั้นให้ทำการเปิดเครื่องนะครับโดยกดปุ่ม power ตรงนี้นะครับจากหน้าจอก็สังเกตได้ว่าตอนนี้จะเป็นโหมดออกซิโลสโคปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้เราจะทำการปล่อยสัญญาณจากตัวเครื่องเองนะครับผมให้กดไปที่โหมดนะครับตรงนี้เพื่อเปลี่ยนไปที่โหมด Signal Generator ในโหมดนี้ก็จะเห็นพารามิเตอร์ต่างๆนะครับที่เราสามารถปรับตั้งค่าได้ในการทดลองนี้จะใช้เป็นคลื่นไซน์เวฟนะครับผมในการเจนออกมาในการส่งสัญญาณออกมานะครับจะใช้ปุ่มนี้นะครับ Play กับ Stop ตรงนี้สีแดงกด1ทีนะครับเพื่อส่งสัญญาณออกมาหลังจากนั้นให้กดไปที่ปุ่มโหมดนะฮะเพื่อไปดูโหมดออกซิโลสโคปตอนนี้ก็จะได้รูปคลื่นไซน์เวฟเหมือนที่เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการปรับค่าเพื่อการแสดงผลต่างๆบนหน้าจอนะครับผมอย่างแรกเลยเดี๋ยวจะให้ไปดูที่ฟังก์ชันตรงปุ่ม Channel นะครับผมปุ่ม Channel นี้เมื่อกดไปเราจะสามารถดูได้ว่าเราต้องการจะวัดใน Channel ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราจะกดให้ดู1ครั้งนะครับกดไปแล้วจะเห็นว่าหน้าจอจะแสดงว่าตอนนี้เรากำลังจับอยู่ที่ Channel 1อยู่นะครับผมถ้าเราต้องการจะไปดูสัญญาณที่ Channel 2ให้กดอีก1ทีครับจะเป็นการเปลี่ยนเป็น Channel 2ดูจากหน้าจอได้เลยครับผมแต่ในการทดลองนี้ผมจะปิด Channel 2ไว้นะครับเพราะว่าช่อง Channel 2ไม่ได้เสียบโผล่ไว้นะครับผมใน Channel 1นะครับจะมีซอฟต์คีย์ใช้กันอยู่4ตัวก็คือ F1 ถึง F4 นะครับผมมาดูกันที่ปุ่ม F1 นะครับผมปุ่ม F1 ก็คือจะเป็นการเปิดสวิตช์ on off นะครับผมกด1ทีเพื่อ off หรือกด1ทีเพื่อ on ได้นะครับผมตัว F2 นะครับจะเป็นการเลือกสัญญาณคัพปิ้งนะครับผมว่าจะใช้สัญญาณ DC หรือกระแสตรงนะครับผมกด1ทีเพื่อเปลี่ยนเป็นสัญญาณ AC กระแสสลับได้ครับผมในการทดลองนี้จะใช้คัพปิ้งเป็นกระแส DC นะครับผมแล้วก็ F3 นะครับผมจะเป็นการเลือกการลดทอนของโพลบนะครับผมสายโพลบนะครับจะใช้การลดทอนดูจากตรงสายนะครับว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ก็จะมีคูณ1กับคูณ10นะครับผมตอนนี้เลือกอยู่ที่คูณ10นะครับแสดงว่าในเครื่องนี้เราก็ต้องปรับตั้งให้ตัวเครื่องอ่านที่โพลบคูณ10เหมือนกันนะครับผมเป็นการลดทอนสัญญาณนะ10เท่านะฮะและจะมี100เท่าอีกนะครับปรับให้เหมาะสมกับโพลบที่ใช้นะครับต่อไปเป็นปุ่ม F4 นะครับผมจะเป็นการเลือกแบนด์วิดต์นะครับผมสำหรับพวก low pass filter นะครับก็จะมีทั้งหมด20เมกะเฮิรตซ์นะครับกับ full band นะครับผมเลือกใช้ตามความเหมาะสมได้เลยครับผมก็ฟังก์ชันอื่นๆในโหมด Channel นะครับผมก็ไปดูที่ Arrow key ตรงนี้นะครับผมมีลูกศรให้ได้ใช้กันนะครับถ้าเรากดลูกศรไปแนวขวากับซ้ายนะครับจะเป็นการปรับโวลต์เปอร์ดิฟนะครับผมเป็นการเหมือนเป็นการซูมเข้าซูมออกกราฟนะครับส่วนขึ้นลงก็จะเป็นการปรับโพซิชันของกราฟนะครับผมว่าเราอยากได้ต้องการตำแหน่งไหนต่อไปจะเป็นการใช้งานในโหมด horizontal นะครับผมโดยการกดไปที่ปุ่ม horizontal นะครับผมจะเป็นการตั้งค่ากราฟในแนวนอนนะครับผมกดไปก็จะมีซอฟต์คีย์ให้ใช้เหมือนเดิมนะครับ F1 ถึง F4 มาดูที่โหมด F1 กันนะครับก็จะเป็นโหมด acquire mode นะครับผมจะเลือกได้2แบบก็คือ sample กับแบบ peak detect นะครับก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมครับถ้าในการทดลองนี้ผมจะใช้แบบ sample นะฮะต่อไป F2 จะเป็นการเลือก range นะครับผมมีทั้งหมด 4K แล้วก็ 8K นะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ 8K กันนะครับในปุ่ม F3 นะครับจะเป็น XY mode นะครับผมก็เลือก on กับ off นะครับผมแต่ใช้แค่ในโหมดให้มันเป็น off นะครับผมพ
อไปที่ F4 จะเป็นการเลือกเมนูเพิ่มเติมนะฮะก็อีกหน้าหนึ่งของเมนูก็จะมี F1 จะเป็นปุ่ม refresh นะครับผมให้เลือกได้ high นะครับกับ low แล้วก็ปุ่ม2 F2 นะครับจะเป็นการปรับตำแหน่งการให้กลับมาอยู่ที่ตำแหน่ง center นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในตำแหน่ง center อยู่แล้วนะครับผมในส่วนต่อมาก็จะให้มาดูในโหมดการทำงานของ trigger นะครับผมก็คือ trigger level นั่นเองนะครับผมปุ่ม trigger จะอยู่ตรงนี้นะครับลองกดไปที่ปุ่ม trigger นะครับผมในโหมดการทำงานนี้ก็ใช้เพื่อการจับสัญญาณนะครับผมให้เป็นสัญญาณหยุดนิ่งนะครับผมก็เราจะใช้ซอฟต์คีย์ทั้งหมด F1 ถึง F4 นะครับผม F1 ก็คือเพื่อเลือกซอร์สว่าจะให้สัญญาณจาก channel ไหนหยุดนิ่งนะครับผมโดยตอนนี้จับ channel 1อยู่นะครับถ้าเราไม่ได้จับ channel 1ลองกดดูนะฮะจะเห็นได้ว่าสัญญาณ channel 1ไม่ได้ถูกจับไว้ก็จะเคลื่อนที่นะครับผมฉะนั้นกดให้มันจับ channel 1ไว้นะครับโดย F2 นะครับผมจะเป็นการเลือกสัญญาณ coupling นะครับว่าจะเป็น AC หรือว่า DC นะครับก็จะใช้สัญญาณ DC ส่วน F3 นะครับผมจะเป็นการเลือกชนิดของ trigger นะครับผมว่าจะเป็น auto normal แล้วก็ single นะครับผมไหนลองกดดูนะฮะในการเลือกก็ใช้ F1 F2 F3 เลือกนะครับว่าเราอยากใช้งานในโหมดไหนนะครับผมก็จะใช้งานในโหมดออโต้นะครับตอนนี้ F4 ก็จะเป็นการเลือกดูเมนูถัดไปนะครับในหน้าถัดไปจะเห็นได้ว่า F1 จะคือการเลือกจุดslope rising edge หรือว่าจะเป็น falling edge นะครับผมจะรูปกราฟก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกอย่างนี้นะฮะตัว F2 นะครับจะเป็นปุ่มที่เพื่อเลือก trigger center นะครับผมก็จะอยู่ที่ไหนครับเราสามารถเลื่อน trigger ได้หรือกด F2 เพื่อปรับเข้ามาที่เดิมได้ครับ F3 ก็คือปุ่ม force นะครับผมในฟังก์ชันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูตรงปุ่มออโต้นะครับผมปุ่มออโต้นี้ก็จะสามารถทำให้กราฟที่เราได้จากเครื่องนี้นะครับผมถ้ามันเป็นกราฟที่ดูไม่เรียบร้อยนะครับกดปุ่มออโต้ไปเครื่องนี้จะทำการจัดกราฟให้อยู่ในสภาพที่โอเคดูดีนะครับในเครื่องเดี๋ยวจะลองกดปุ่มให้ดูนะครับทีนี้พอเรากดออโต้แล้วเครื่องก็จะทำการจัดหน้าให้ใหม่นะครับผมเดี๋ยวถ้าต้องการเป็นกราฟแบบเมื่อสักครู่ก่อนที่จะกดนะครับเดี๋ยวต้องจัดใหม่นิดนึงนะครับผมไปจัดวนดิฟตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปที่ horizontal นะครับจัดตรง time per dip ตรงนี้นะครับในส่วนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใช้งานในโหมด Measure กับ Lens นะครับผมโดยการกดที่ปุ่ม Measure Lens ตรงนี้นะครับหลังจากเข้ามาแล้วจะมีเมนูให้เลือกอยู่2อย่างนะครับผมจะเป็นโหมดMeasure แล้วก็ Cursor นะครับผมใช้ในการวัดค่าพารามิเตอร์ต่างๆของกราฟตัวนี้นะครับโดยโหมด Measure นี้จะเป็นการวัดแบบออโต้นะครับผมพอกดเข้ามาเราจะเห็นได้ว่ามี F1 นะครับให้ดูตรงนี้นะครับผมจะมีคำว่า Measure Off แสดงว่าตอนนี้เราปิดการทำงานในโหมด Measure อยู่นะครับผมให้กดที่ปุ่ม F1 1 ทีนะครับเพื่อเปิดการใช้งานปุ่ม F2 นะครับผมจะเป็นการเลือก Channel ว่าเราต้องการวัดที่ Channel ไหนนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ Channel 1นะครับหลังจากนั้นไปดูที่ F3 นะครับผมในการเพิ่มข้อมูลในการวัดจะกด F3 เพื่อ Add Detail นะครับมาในหน้านี้จะเห็นได้ว่าข้อมูลที่เราสามารถนำมาดูได้ก็จะมีอยู่3ตัวนะครับผม F1 เป็น Frequency นะครับความถี่2จะเป็น Period นะครับผมหรือค่าเวลา3ตัวนี้ก็จะเป็น Amplitude นะครับผมหรือว่าขนาดของตัวสัญญาณเดี๋ยวผมจะกดโชว์ตัว Frequency แล้วก็ตัว Period นะครับผมค่าก็จะขึ้นมานะครับผมตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ว่าสัญญาณจะมีความถี่50 Hz นะครับผมส่วนปุ่ม F4 นะครับจะเป็นการไปยังหน้าถัดไปของเมนูนะครับผมในหน้าถัดไปก็จะเป็นการวัดแรงดันนะครับผมก็นี่ก็จะเป็นแรงดันต่ำสุดนะครับ Vmin นะครับแล้วก็ F2 จะเป็น Vmax นะครับแรงดันสูงสุดส่วน F3 ก็จะเป็น V peak to peak นะครับจะวัดจากจุดต่ำสุดนะครับไปยังจุดยอดเดี๋ยวผมจะกดโชว์ V peak to peak นะครับก็จะเห็นว่าเราได้ตั้งค่า V peak to peak เป็น4นะครับผมจากเมชชัวร์ที่เราวัดได้ก็จะประมาณ4นะครับกด F4 เพื่อไปหน้าถัดไปครับผมหน้าสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นการวัดค่า Vmin นะครับผมหรือว่าเป็นค่าแรงดันเฉลี่ยนะครับผม
หลังจากเราใช้งานในโหมด Metro เสร็จแล้วนะครับผมให้เรากดย้อนกลับนะครับตรงปุ่มนี้นะฮะต่อไปเราจะมาดูฟังก์ชันเคอร์เซอร์กันนะครับผมจะเป็นการวัดค่าพารามิเตอร์แบบแมนนวลนะครับผมกดไปที่ F2 นะครับเพื่อเลือกจะเห็นว่าในเมนูนี้นะครับจะเป็น Type แล้วก็เขียนว่า None แสดงว่าตอนนี้เราปิดการใช้งานในโหมดเคอร์เซอร์อยู่นะครับผมให้เราเปิดการใช้งานโดยกดที่ F1 นะครับมาในหน้านี้นะครับจะมีให้เลือกว่าเราต้องการจะวัดของเคอร์เซอร์ใน Channel 1 แรงดันนะครับผม Channel 2 แรงดันหรือว่าจะวัดเคอร์เซอร์ของ Time ก็ได้นะครับผมและ F4 ก็คือจะเป็นการปิดเคอร์เซอร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่ฟังก์ชันเคอร์เซอร์ของ Channel 1 นะครับผมกดมาเราจะเห็นได้ว่าจะมีเส้นสีฟ้าอยู่นะครับผมจะเป็นเส้นเคอร์เซอร์นะครับจะมี2เส้นนะครับจะเป็น A กับ B นะครับผมตามนี้ถ้าเราต้องการที่จะบังคับตัว A นะครับผมให้กดที่ F2 นะครับแล้วใช้ arrow key ตรงนี้นะครับผมเป็นการบังคับเคอร์เซอร์เราทีนี้ผมจะทำการวัดค่า v peak to peak นะครับผมนำเคอร์เซอร์ A ไปที่จุดยอดของสัญญาณนะครับส่วนถ้าเราต้องการจะไปบังคับที่เคอร์เซอร์ B นะครับให้กดที่ F3 ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ arrow key ในการบังคับค่าที่ได้นะครับผมให้ดูที่ช่องสุดท้ายนะครับจะเป็นช่อง AB นะครับผมช่อง AB ก็จะบอกว่า V peak to peak ของเราวัดได้เท่าไหร่ก็คือจะเป็น4ประมาณ4โวลต์นะครับตามที่เราได้ตั้งค่าไว้เลยส่วนต่อไปก็จะมาลองวัดในโหมด Time บ้างนะครับผมให้เรากดไปที่ F1 นะครับไปที่คำว่าไทยนะครับจะเป็นการย้อนกลับแล้วก็ไปที่ F3 นะครับเป็นไปที่ Time ทีนี้เคอร์เซอร์ก็จะเปลี่ยนมาเป็นอีกแนวนะครับผมใช้งานเหมือนกันครับใช้ F2 ในการไปยังบังคับที่เคอร์เซอร์ A นะครับผมทีนี้ผมต้องการที่จะวัดค่านะครับเอาเคอร์เซอร์ A ไว้ยังตำแหน่งนี้ครับจุดเริ่มต้นแล้วก็เคอร์เซอร์ B ไปไว้ที่ปลายลูกคลื่นนะครับของ1ลูกคลื่นก็จะเห็นได้ว่า A กับ B แสดงว่าวัดค่าพีเรียดได้ทั้งหมด20มิลลิเซกนะครับผมก็คือนำมาหาค่าความถี่ได้50เฮิรตซ์เหมือนกันครับหลังจากนั้นถ้าเราต้องการจะปิดเคอร์เซอร์นะครับผมให้กลับมาที่หน้าเลือกเมนูแล้วกดที่ None นะครับทีนี้เราก็จะปิดเคอร์เซอร์ได้เรียบร้อยแล้วครับในส่วนต่อไปนะครับผมจะเป็นโหมดสุดท้ายในการสาธิตของโหมดออกซิโลสโคปนะครับให้เราไปที่ปุ่มเซฟนะครับผมจะเป็นฟังก์ชันเซฟนะครับจากหน้าจอจะเห็นได้ว่าจะมีเมนูให้อยู่3เมนูนะครับผมในปุ่ม F1 นะครับจะเป็น Configure นะครับผมจะเป็นการบันทึกกราฟแล้วก็ค่าเซตติ้งต่างๆที่เราเคยตั้งไว้นะครับผมส่วน F2 จะเป็น Left Wave นะครับผมจะเป็นการปรับกราฟตามที่เราต้องการนะครับผมในขณะที่อยู่ในโหมดเซฟแล้วก็ F3 จะเป็นการบันทึกกราฟหรือข้อมูลต่างๆเป็นไฟล์นะครับผมอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาดูที่ F1 นะครับ Configure นะครับผมทีนี้ในเมนูจะเขียนว่า F1 นะครับมันจะมี Object เป็น S1 นะครับผมถ้าเรากดต่อไปก็คือจะเป็นการไปเซฟกราฟนี้ในตำแหน่ง S2 นะครับผม S3 แล้วก็ S4 เราสามารถเซฟข้อมูลได้ทั้งหมด4กราฟนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการเซฟในตำแหน่ง S1 นะครับถ้าเราต้องการที่จะเซฟให้เรากดที่ปุ่ม F2 นะครับกดแล้วเครื่องก็จะทำการเซฟให้เราหลังจากที่ขึ้น success เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะมีข้อมูลอยู่ใน memory ของเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนถ้าเรากลับมาใช้อีกทีหนึ่งให้เรากดที่ปุ่ม F3 เพื่อรีคอร์ค่ากราฟของเรากลับมาได้นะครับผมต่อไปเป็นเมนูของตัว F2 นะครับผมจะเป็น left wave กดเข้าไปเราก็จะเป็นหน้าตาเมนูคล้ายๆกับตัว channel นะครับผมที่เราสามารถเลือกได้ว่าอยากเซฟ channel ไหนนะครับผมในโหมดต่อไปนะครับผมจะเป็นการเซฟแบบไฟล์นะครับกดเข้าไปก็คือเราสามารถเลือก type ของไฟล์ที่เราต้องการที่จะเซฟได้ก็คือจะมี image นะครับผมหรือเป็นไฟล์รูปภาพกดอีกทีคือจะเป็นชนิดแบบเว็บฟอร์มนะครับผมก็เดี๋ยวจะบันทึกเป็นไฟล์ image นะครับปุ่ม F2 นะครับผมจะเป็นไ
ไฟล์ name นะครับผมสามารถเลือกเซฟได้ทั้งหมด4รูปภาพตอนนี้จะอยู่ที่ image 1นะครับผมเลือกได้ image 2 3 4นะครับเดี๋ยวจะมาเซฟที่ image 1นะครับผมเมื่อต้องการที่จะเซฟก็กด F3 ได้เลยครับเครื่องก็จะทำการบันทึกข้อมูลให้นะครับผมเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาของหน้าจอก็จะกลับมาอยู่ในรูปเดิมนะครับผมก็ขอจบการสาธิตการใช้งานโหมด Oscilloscope เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ